แทงกับกระเปิดไข่หนังปูค่ะจ้าบอจ้า
สักจัง อันนั้นเป็นปลาตีกาไหม จ้าสักจังมูหน่อยมาโตเขาจำต้องบ้านหนึ่งไปโอ้ยเป็นน้ำไหนตื่นเอานะ